คุณเคยสังเกตเหงือกของน้องหมาไหมอย่าคิดว่าเป็นแค่สีชมพูสวยๆนะเพราะสีเหงือกเป็นสัญญาณของสุขภาพที่สำคัญมากถ้าเหงือกหมาซีดจนเกือบขาวนั่นอาจแปลว่าเขากำลังโลหิตจางหรือช็อกอยู่ก็ได้แต่ถ้าเหงือกแดงจัดหรือม่วงคล้ำอาจหมายถึงการขาดออกซิเจนหรือหัวใจมีปัญหาปกติเหงือกหมาควรเป็นสีชมพูสดใสและดูชุ่มชื้นลองใช้นิ้วกดเหงือกเบาๆแล้วปล่อยสีควรกลับภายใน2วินาทีถ้าช้ากว่านั้นอย่านิ่งดูดายนะครับบางทีการที่เจ้าของสังเกตสีเหงือกอาจช่วยชีวิตเขาไว้ได้จริงๆ